ส่วนทีมเหรัญญบทต่อหนึ่งใจกรมแรงบัตรพิศาจเปียกวันในการสร้างสองเตี้ยแต่เรื่องคณะสอบรมเป็นตัววัตถุดิบการเรียกอนามัยและปะเลยค่ะตรงนั้นตั้งใจจะสร้างอนามัยปะเลยค่ะมันก็
จังแปลกเนาะลองนึกดูBatalha. Batalha. Tudo tá por aí. Lấy từ hai tiền này khôi ở lính đây bàn láng khôi ở Tay cái lấy